สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสติแล้วก็การอยู่กับปัจจุบันแบบเจาะลึกกันสักหน่อยคือหลายคนน่ะจะรู้สึกว่าการมีสตินี่มันยากจังต้องใช้เวลาฝึกนานแน่ๆแต่เชื่อไหมครับว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยการดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันน่ะมันง่ายแล้วก็รวดเร็วกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยล่ะครับเอาละครับลองมาดูภาพรวมกันก่อนวันนี้เราจะลุยกันไปตามหัวข้อพวกนี้นะครับเริ่มจากความลับของปัจจุบันขณะสัมบัติแรกกับความคิดสติที่เป็นเหมือนรั้วและแสงสว่าง3ขั้นตอนของการมีสติและปิดท้ายด้วยการทำสมาธิในชีวิตประจำวันครับภูมิรับรองเลยว่าจบเรื่องนี้ปุ๊บทุกคนจะได้วิธีที่เอาไปใช้ได้จริงๆเพื่อความสงบในจิตใจแบบไม่ต้องพึ่งเวทมนต์อะไรเลยครับมาเริ่มกันที่ส่วนแรกครับความลับของปัจจุบันขณะหรือการจับใจที่กำลังเหม่อลอยพวกเราคุ้นเคยกับการนั่งสู้รบปรบมือกับใจตัวเองไหมครับแบบเวลาที่หัวมันแล่นปรี๊ดๆมีความคิดเต็มไปหมดแล้วเราก็พยายามแบบเอาเป็นเอาตายที่จะสั่งให้มันหยุดนิ่งสนิทซึ่งสุดท้ายมันจบยังไงครับใช่ครับเราอึดอัดแล้วก็ทำไม่ได้อยู่ดีแต่เดี๋ยวก่อนครับมีเรื่องให้โล่งใจแล้วเพราะจริงๆแล้วการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่การบังคับใจอย่างเข้มงวดหรือการฝืนไม่ให้ตัวเองคิดอะไรเลยนะครับกุญแจสำคัญของมันคือเราแค่ต้องเฝ้าสังเกตแล้วก็รู้ทันครับใช่ครับแค่รู้ทันเวลาที่จิตของเรามันกำลังจะไหลลื่นหรือพยายามจะแวบออกไปจากช่วงเวลาปัจจุบันแค่นั้นเองครับทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นลองดูคำจำกัดความอันนี้ครับคำว่าสติเนี่ยไม่ใช่เรื่องลี้ลับหรือพลังพิเศษอะไรเลยนะครับแต่มันคือความสามารถในการรู้ตัวแบบวินาทีต่อวินาทีเลยครับมันคือการรับรู้สิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นกับกายและใจของเราแบบเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยเช่นรู้ตัวนะว่าตอนนี้กำลังโกรธอยู่รู้ว่ากำลังยิ้มหรือแม้แต่รู้ว่าตัวเองกำลังคิดฟุ้งซ่านอยู่แค่เนี้ยแหละครับที่เรียกว่ามีสติไปต่อกันที่ส่วนที่2ครับสัมผัสแรกเทียบกับความคิดเสี้ยววินาทีที่จิตเราเหม่อลอยตรงนี้น่าสนใจมากๆค่ะเพราะเรากำลังจะซูมเข้าไปดูเสี้ยววินาทีของการทำงานในหัวเราว่าความคิดเรื่องหนึ่งเนี่ยมันก่อตัวขึ้นมาได้ยังไงในตอนที่ใจเราเริ่มลอยไปที่อื่นลองจินตนาการตามนะครับสมมุติว่ามีการรับรู้แบบดิบๆเข้ามาอย่างเช่นจู่ๆก็มีเสียงดังปังเกิดขึ้นสัมผัสแรกสุดเลยเนี่ยคือการที่เรารับรู้แค่ว่ามีเสียงรู้สักแต่ว่ารู้แต่แค่เสี้ยววินาทีถัดมาสัมผัสที่2จะวิ่งตามมาติดๆเลยครับพร้อมกับการปัดสินป้าบเข้าให้แบบเฮ้ยเสียงใครทำของตกเนี่ยน่ารำคาญจังทำไมไม่ระวังเลยเห็นไหมครับตรงรอยต่อนี้แหละครับที่เป็นเส้นแบ่งชัดเจนว่าสติของจริงจะก้าวเข้ามาแทรกแซงตรงไหนมีประโยคหนึ่งจากเนื้อหาต้นฉบับที่ผมว่ามันลึกซึ้งมากๆเขาบอกว่าการรู้ทันสัมผัสแรกของจิตเพียง1วินาทีประเสริฐกว่าการรู้ความคิดทั้งวันโอ้โหฟังดูทรงพลังไหมครับเพราะว่าการที่เราจับโป๊ะความคิดตัวเองได้ตั้งแต่สัมผัสแรกสุดก่อนที่มันจะถูกปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนี่แหละครับคือปัญญาที่แท้จริงเลยมาถึงส่วนที่3แล้วครับสติในฐานะรั้วและแสงสว่างเครื่องมือสังเกตความจริงตรงนี้ช่วยอธิบายภาพได้เคลียร์มากๆครับว่าเราจะเอาหลักการพวกนี้มาใช้จริงได้ยังไงโดยเขาเปรียบเทียบสติให้เป็นเหมือนเครื่องมือ2ชิ้นครับมีคำกล่าวที่ทรงพลังมากบอกไว้ว่าสติเป็นธรรมที่เฝ้าอยู่หน้าประตูใจลองนึกภาพดูสิครับถ้าไม่มีกาดคอยเฝ้าประตูนี้เอาไว้จิตใจเราก็คงไหลเตลิดไปตามความโกรธความกลัวหรือความอยากนู่นอยากนี่ได้แบบง่ายดายแล้วก็ไร้ทิศทางสุดๆไปเลยครับทีนี้เครื่องมือ2ตัวนี้มันทำงานคู่กันแบบน่าทึ่งมากครับตัวแรกคือรั้วมันทำหน้าที่กันไม่ให้ใจเราไหลไปตามอารมณ์หรือเมื่อลอยออกไปส่วนอีกตัวคือแสงสว่างอันนี้จะคอยสปอตไลท์ส่องให้เราเห็นความจริงที่กำลังเกิดขึ้นกับกายและใจเราแบบชัดๆในปัจจุบันขณะเลยครับว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่เข้าสู่ส่วนที่4ครับ3ขั้นตอนของการมีสติแล้วเราจะปฏิบัติยังไงในเวลาที่จิตฟุ้งซ่านล่ะมาถึงจุดสำคัญกันแล้วครับเรื่องวิธีการข่าวดีสุดๆก็คือทุกคนไม่ต้องเก็บกระเป๋าไปวัดหรือว่าต้องไปหาเบาะนั่งสมาธิให้วุ่นวายเลยครับทำได้ทันทีลองดูสเต็ปพวกนี้นะครับมันจะค่อยๆไต่ระดับจากร่างกายเข้าไปถึงจิตใจเลยสเต็ปที่1คือสังเกตร่างกายก่อนง่ายๆเลยครับรับรู้ตอนเราหายใจเข้าออกหรือรู้จังหวะตอนเราเดิน
สเต็ปที่2ค่อยขยับมาสังเกตความรู้สึกครับร้อนหนาวหรือแค่กำลังมองเห็นอะไรบางอย่างแล้วก็สเต็ปสุดท้ายสเต็ปที่3สังเกตไปที่ตัวจิตใจเลยดูว่าตอนนี้มันกำลังสงบหรือกำลังฟุ้งซ่านหรือกำลังชอบใจอะไรอยู่คีย์เวิร์ดสำคัญของทั้ง3ขั้นนี้คือแค่รู้ครับแค่รู้เฉยๆไม่ต้องไปตัดสินว่าโหยอันนี้ดีอันนี้แย่ปล่อยให้มันเป็นไปครับพอเราทำสเต็ปพวกนี้ได้ปุ๊บผลที่ตามมาไม่ใช่การกลายเป็นก้อนหินตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับไม่ใช่เลยแต่จิตเราจะเริ่มสงบและนิ่งขึ้นเองโดยธรรมชาติมันคือความสงบที่เกิดจากการรู้เท่าทันไม่ใช่เพราะว่าเราไปบังคับให้มันเงียบครับอารมณ์โกรธอารมณ์เศร้าอาจจะยังโผล่มานะครับแต่มันจะลากเอาใจเราให้จมดิ่งตามไปไม่ได้อีกแล้วครับเจ๋งใช่ไหมล่ะเดินทางมาถึงส่วนที่5แล้วครับชีวิตประจำวันคือการทำสมาธิเปลี่ยนเรื่องธรรมดาให้กลายเป็นการปฏิบัติและนี่คือข้อสรุปที่ผมว่ามีพลังมากๆเพราะมันบอกเราว่าเฮ้ยไอช่วงเวลาธรรมดาน่าเบื่อในชีวิตเรานี่แหละคือสนามซ้อมชั้นยอดเลยล่ะครับลองคิดดูนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนยืนล้างจานตอนเย็นเบื่อขับรถฝ่ารถติดหนึ่งไปทำงานตอนกำลังคุยกับเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่จังหวะที่เรารู้สึกตัวว่ามีความคิดแวบเข้ามาในหัวกิจกรรมวุ่นวายรายวันพวกนี้แหละครับโอกาสทองในการฝึกสติทั้งนั้นเราฝึกได้หมดเลยครับทุกที่ทุกเวลาทุกท่าทางเอาสิสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนจำขึ้นใจเลยก็คือมีคำกล่าวว่าชีวิตทั้งชีวิตคือวัดเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปขังไว้ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์หรือสถานที่เงียบสงบถึงจะฝึกปฏิบัติได้ครับเพราะสนามปฏิบัติธรรมที่แท้จริงน่ะมันเกิดขึ้นแบบ100%อยู่ในความตระหนักรู้ของเราเองต่างหากครับวันนี้พอเราได้เห็นถึงพลังของสัมผัสแรกกันไปแล้วผมมีคำถามหนึ่งอยากจะฝากทิ้งท้ายให้ทุกคนได้ลองคิดสนุกๆครับพรุ่งนี้มะรืนนี้หรือนับจากวินาทีนี้ไปเราจะสามารถรู้ทันจิตตัวเองก่อนที่มันจะปรุงแต่งเรื่องราวขึ้นมาได้ไหมหรือเราจะยอมปล่อยให้มันหลงทางแล้วก็ลากเราลอยและลิ้วไปตามอารมณ์เหมือนเดิมลองดูกันนะครับลองไปดักจับสัมผัสแรกของตัวเองกันดูผมเชื่อเลยว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆแค่นี้แหละจะสร้างความสงบระดับเปลี่ยนชีวิตได้เลย